211ฮะตอนนี้ใส่ชุดพละอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวไปงานศพต่อเดี๋ยวก็ไปถ่าย109กับ408ตรงวัดแสงสวรรค์นะครับเอาสตอม4308คนส่วนใหญ่ที่ลงจะเป็นนักเรียนกับคนที่ไปทำงานนะครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาไม่ค่อยได้ไปเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของพวกเขาช้า24นาทีนะครับ109ฮาฮิเตชิอยู่ที่งานศพคืนสุดท้ายนะครับวันนี้พรุ่งนี้เผาหมายเลขอะไรฮะ